家好，这一课我们来上เกี่ยวกับกล้า系列哈，第二课ดูรถไฟ看火车我们先来看这个กล้าแก้วขึ้นขึ้น上去แก้วดูรถไฟแก้ว看火车กล้าดูรถไฟกล้า看火车ดูรถไฟ看火车ดู是看กล้า是一个男孩的名字กล้าดูรถไฟกล้า看火车แก้วดูรถไฟแก้ว看火车这个แก้ว是女孩的名字รถไฟมา火车来ตาขึ้นรถไฟ外公乘火车来ตาขึ้นรถไฟมาหากล้า外公乘火车来找กล้าตาขึ้นรถไฟมาหาแก้ว外公乘火车来找แก้ว注意这个ขึ้น呢如果单当一个字的时候呢我们可以解释成上但是在这里的话我们解释成说外公上火车来找กล้า那中文就不通要把它换成乘一起跟读一次ดูรถไฟกล้าดูรถไฟแก้วดูรถไฟรถไฟมาตาขึ้นรถไฟตาขึ้นรถไฟมาหากล้าตาขึ้นรถไฟมาหาแก้ว我们来看这个看买奈博连课文里的生词这一课有哪一些呢ดูหากล้าแก้วขึ้น你们都会了吗都记起来是什么意思了吗读就是看就是找ขึ้น就是上或者是称แบบฝึกอ่าน练习读อ่านสระ读这个元音这个元音有些这个是什么อูอ่านว่าอูอ่านว่าOK อ่านพยัญชนะกอ่านว่ากดอ่านว่าดตอ่านว่าต有没有注意到这两个字它分别在那里这个这个这个比较重一点ขออ่านว่าขอถออ่านว่าถอขออ่านว่าขอนออ่านว่านอฟออ่านว่าฟอมออ่านว่ามอรออ่านว่ารอลออ่านว่ารอวออ่านว่าวอ OK 记起来了没有这个是中辅音这一个呢是高辅音那这一行都是低辅音那我们来看安สะกดคำและแจกรูป这个猜字拼读กออูกูดออูดูฟออูฟูรออูรูถออูถูหออูหู有没有注意到这个高辅音的声音是发成第五音那这个中辅音跟低辅音呢是都以第一声这个是第五声กออากาตออาตานออานามออามารออาราลออาลาวออาวาขออาขาหออาหา有没有注意到这个第五音这是高辅音边看读成词กาขาวากูถูมาหาราดูหูนาตาลารูกหูนากามา乌鸦来ตามา外公来มาหา来找ลาตา拉达这个要不知道怎么解释它了ดารา拉达应该是告别这个外公บอกลาคุณตาบอกลาคุณตาใช่ไหม告别外公ดารา明星มาดู来看ดูกา看乌鸦ดูหู看耳朵ดูตา看外公รูหู耳洞ถูหู插耳朵涂怎样涂插耳朵我想不知道涂
涂啊，擦污垢、擦耳朵、擦污垢也是用这个涂哦。 ถูขา 擦脚， ตามมา 外公来， ตามมานา 外公来到田里， ตามมาดูกา 外公来看乌鸦。如果你们有更好的解释这个图啊，你们可以在这个视频底下啊，那个在留言啊。 ดารามา 明星来， ดารามานา 明星来到田里 ดารามาหาตา 啊，明星来找外公。 มาดูรถไฟ 看火车， ตามมา 外公来 ตาขึ้นรถไฟมา 啊，外公乘火车来 ตาขึ้นรถไฟ มาหากล้า 啊，外公乘火车来找กล้า กล้ามา กล้า来 กล้ามาดูรถไฟ กล้า来看火车。 กล้ามาหาตา กล้า来找外公哈，那跟读一次。 มาดูรถไฟ ตามมา ตาขึ้นรถไฟ มา ตาขึ้นรถไฟมาหากล้า กล้ามา กล้ามาดูรถไฟ กล้ามาหาตา 啊，很简单哈。OK，这一课就到这里为止。那如果你这个泰语拼音还不会的话，请你们点击我的头像到 playlist 里找出这个泰语拼音啊。那学完拼音之后再来跟读泰语。那如果还没有订阅的话，请订阅，然后点击这个铃铛。如果有新的视频上传的话，这个系统会第一个时间通知你，那你就不会错过啊。那记得如果要回看一些视频的话，一定要到这个 playlist 里面啊，那你才能够找出你要看的视频啊，都是已经是排序好了的。那这一课我们到这里为止下一课再见。